ตามชมข่าวกันต่อค่ะช่วงนี้มาดูผลการประชุมครม.นะคะที่ประชุมครม.วันนี้ก็เห็นชอบค่ะให้ขึ้นค่าจ้างครูและลูกจ้างในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานวุฒิปริญญาตรี 15,000 บาทค่ะโดยให้มีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2555 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2556 ค่ะร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภัควัตรรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบให้ปรับอัตราค่าจ้างสำหรับลูกจ้างรายเดือนนักการพาโรงสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.โดยกำหนดหลักเกณฑ์ให้ผู้ที่มีวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปได้รับเงินเพิ่มค่าครองชีพเพิ่มขึ้นรวมเงินสมทบกองทุนประกันสังคมรวมเป็นเงินค่าจ้างเดือนละ 15,750 บาทผู้ที่มีวุฒิต่ำกว่าปริญญาตรีได้รับเงินเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 9,450 บาทและผู้มีวุฒิปวชม.3 ม.6 ได้รับเพิ่มเป็น 5,700 บาทให้มีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2555 ถึง 30 กันยายน 2556 โดยคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณกว่า 3,300 ล้านบาทในการปรับเพิ่มอัตราค่าจ้างของเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังได้อนุมัติหลักการด้านพระราชกฤษฎี